กราบเรียนอาจารย์วีนัทที่อยู่ต้นไม้แห่งดนตรีไทยกราบเรียนอาจารย์วิระรัตน์อ้ำเมืองบอยกราบเรียนอาจารย์โชคชัยที่อยู่ต้นไม้แห่งดนตรีไทยณวัดบางรักใหญ่นนทบุรีนะคะกราบเรียนอาจารย์ทุกท่านที่อยู่มหาวิทยาลัยศรีปทุมกราบเรียนอาจารย์ทุกท่านที่อยู่มหาวิทยาลัยนกรุงเทพเขตรังสิตและสะพานใหม่ดอนเมืองSBACนะคะหนูชื่อชนิสาพร้อมสุขจบปริญญาโทคณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตบริหารการศึกษาและคณะศิลปศาสตร์ Liberal Art นะคะภาษาอังกฤษธุรกิจบัณฑิต Tourism and โรงแรมการท่องเที่ยวนะคะเพลงนี้เป็นเพลงแป๊ะนะคะผมจะว่าตีเพลงแป๊ะก่อนนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์ผู้สอนอาจารย์วีนัทค่ะเพลงแป๊ะแค่2 ท่อนนะคะอาจารย์วีนัทหนูขอเป็นเพลงราวสิงเทียนและราวดวงเดือนนะคะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์วีนัท3 เพลงรวด ขอบคุณมากนะคะ